Released back into nature, honeybee. นะครับนะครับต้องลงยังทำอะไรไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมยังหนีแล้วเนี่ยโอ้โหนะครับขึ้นนิ้วด้วยครับท่านผู้ชมยังไงครับนี่โอ้แน่นอนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติไปก็ได้บินเบินไปทำรังได้เอา